Hurricane Laura is only 7 miles per hour away from becoming a Category 5 storm and is already stronger than Hurricane Katrina หัวข้อข่าวใหญ่จาก CNN News วันนี้แจ้งว่าพายุเฮอริเคนลอราตอนนี้เพิ่มความรุนแรงขึ้นมาเป็นตอนปลายของระดับ 4 เหลือเพียงอีก 7 ไมล์ต่อชั่วโมงจะขึ้นแตะเป็นความรุนแรงสูงสุดในระดับ 5 และตอนนี้มีความแรงมากกว่าพายุเฮอริเคนแคทรีนาที่เคยพัดถล่มอเมริกามาแล้วสวัสดีครับแฟน First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาตามประเด็นพายุใหญ่2ลูกซ้อนที่จะเข้าถล่มอเมริกานะครับคงจำกันได้นะครับคราวที่แล้วทางช่องได้นำเสนอพายุซ้อน2ลูกที่จะเข้าจู่โจมประเทศอเมริกาโดยทางการสหรัฐเกรงว่าพายุลูกหลังที่จะเข้ามาที่ชื่อว่าพายุลอราจะยกระดับขึ้นเป็นเฮอริเคนระดับที่ 3 แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นความรุนแรงพุ่งทะลุระดับที่ 4 ตอนปลายจนจะใกล้แตะระดับ 5 ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่รุนแรงสูงสุดของพายุเฮอริเคนแล้วนะครับเรามาตามข่าวนี้กันครับก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับHurricane Laura, it's a Category 4, almost a Category 5, extremely powerful, extremely dangerous. What's the latest? We're only 7 miles per hour away from Category 5, but that does not matter. It's already stronger than Hurricane Katrina. It's now in the top 10, Wolf, of the greatest hurricanes to ever make landfall. Hurricane Laura ปัจจุบันเฮอริเคนลอราเป็นพายุเฮอริเคนขนาดใหญ่ระดับ 4 และอันตรายอย่างยิ่งที่คุกคามชายฝั่งอ่าวของสหรัฐอเมริกาและนี่ก็คือความมหึมาของพายุเฮอริเคนจากอวกาศสหรัฐสั่งอพยพแล้วกว่าครึ่งล้านภาพชุดดังกล่าวถ่ายโดยนักบินอวกาศคริสแคสซิดีซึ่งปฏิบัติภารกิจอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติแสดงให้เห็นพายุเฮอริเคนลอราเคลื่อนตัวปกคลุมพื้นที่บริเวณกว้างในมหาสมุทรและกำลังมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งรัฐลุยซินาและเท็กซัสของสหรัฐสำนักข่าว CBS News รายงานว่าเฮอริเคนลอราได้ทวีกำลังเป็นเฮอริเคนระดับ 4 เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2563 และจัดว่าเป็นพายุระดับอันตรายมากโดยทางการคาดว่าพายุลูกนี้น่าจะเป็นเฮอริเคนที่รุนแรงที่สุดในรอบปีนี้อาจทำให้เกิดทอร์นาโดฝนตกน้ำท่วมและดินถล่มในหลายพื้นที่จึงนำมาซึ่งการสั่งอพยพผู้คนแล้วเบื้องต้น 500,000 คนทางการสหรัฐเตรียมพร้อมรับมือกับพายุเฮอริเคนลอราที่กำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งประชาชนในรัฐเท็กซัสและลุยเซียนาของสหรัฐอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงขณะพายุเฮอริเคนลอรากำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งด้วยกำลังลมสูงสุดเกือบ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐรายงานว่าพายุเฮอริเคนลอราจะทวีกำลังแรงขึ้นใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าและจะเป็นพายุเฮอริเคนกำลังแรงเมื่อพัดขึ้นฝั่งโดยคาดว่าจะเคลื่อนตัวถึงชายฝั่งรัฐเท็กซัสหรือลุยเซียนาในคืนวันนี้ซึ่งอาจจะทำให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งสูงถึง 4 เมตรในพื้นที่ดังกล่าวด้านในเกรกแอบบอตผู้ว่าการรัฐเท็กซัสกล่าวว่าพายุเฮอริเคนลอราอาจจะมีกำลังแรงระดับ 4 ซึ่งเป็นระดับเกือบสูงสุดด้วยกำลังลมกว่า 156 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจึงจำเป็นต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์โดยเฉพาะในห่วงเวลานี้ที่รัฐยังคงต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขอขอบคุณแหล่งข่าวนี้จากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์กระปุก .com และ CNN News นะครับและนี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อเมริกาหลังจากที่ในเอเชียในหลายประเทศเกิดภาวะฝนตกหนักและอุทกภัยครั้งใหญ่อีกมุมหนึ่งของโลกอเมริกาก็เผชิญกับพายุรุนแรงถึงขั้นระดับ 4 เกือบถึงระดับ 5 ซึ่งถือว่าระดับสูงสุดของพายุเฮอริเคนแล้วนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทั่วโลกขอให้ผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้แฟนเฟิร์สต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ